แมคโดนัลล์ร้านที่มีแฮมเบอร์เกอร์ที่ไม่ได้อร่อยที่สุดในโลกจริงๆเป็นแบบนั้นแต่เป็นเชนร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะด้วยสาขามากกว่า 40,000 สาขาทั่วโลกแล้วคือเขาขายแฮมเบอร์เกอร์มาแล้วนะคะมากกว่า 300,000 ล้านชิ้นตลอดระยะเวลาที่เขาเปิดมาค่ะซึ่งแมคโดนัลล์นะมันมีแบบความหักมุมอะไรสนุกๆเยอะมากตั้งแต่แบบคนที่เป็นคนเริ่มก่อตั้งแมคโดนัลล์ขึ้นมาสุดท้ายไม่ได้มีชื่ออยู่ในประวัติศาสตร์ของแบรนด์หรือว่าแมคโดนัลล์เนี่ยกำเนิดขึ้นมาเป็นธุรกิจร้านอาหารแต่โตและรวยด้วยการเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือใจเห็นเรื่องนี้แล้วอยากมาเล่าให้ฟังเพราะว่า1มันมีแบบอินสปิเรชันในการทำธุรกิจแหละใช่2คือใจอยากจะให้เห็นว่าเวลาที่โลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจอะไรเกิดขึ้นมันจะมีคลื่นโอกาสอะไรสักอย่างที่แบบเกิดขึ้นเยอะมากๆเราจะต้องกระโดดตามมันให้ทันหรือเราจะต้องนำมันการแก้ปัญหาก่อนมันยังเป็นพื้นฐานของคำว่ารวยกว่าวิธีการสร้างกับวิธีการขยายเป็นคนละเรื่องกันและในการทำธุรกิจด้วยกันนะการที่จะต้องเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าอกเข้าใจพาร์ทเนอร์แล้วก็ให้ผลประโยชน์ที่มันแฟร์ต่อกันเนี่ยเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เพราะนั่นคือความยั่งยืนและอย่าคิดนะว่าคนที่เป็นคนก่อตั้งคนที่เป็นคนสร้างขึ้นมาจะได้เป็นเจ้าของบริษัทตลอดไปเรื่องนี้เล่ากันยาวๆ2 ตอนแล้วหักมุมเนี่ยนะเรื่องนี้จะเป็นธุรกิจที่มีความโรแมนติกที่สุดเท่าที่เคยเล่ามาด้วยไปดูกันเลยจุดเริ่มต้นของแมคโดนัลล์ค่ะสนับสนุนข้อมูลแมคโดนัลล์บริษัทหักมุมที่สนุกมากๆของช่องทราย Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดคือใช่กด subscribe เอาไว้ให้หน่อยเผื่อว่าคราวหน้าทรายลงคลิปใหม่เราจะได้เจอกันไงดีปะมาแมคโดนัลล์เนี่ยเขาเริ่มต้นขึ้นมาได้เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังเปลี่ยนแปลงนะคะเมืองกำลังพัฒนาแล้วก็สร้างถนนกันเยอะมากๆเลยซึ่งที่สหรัฐอเมริกาตอนนั้นนะปี 1900 ที่เขาสร้างถนนเชื่อมเมืองกันไปทั่วประเทศเยอะมากๆเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านอุตสาหกรรมขึ้นมาอย่างหนึ่งค่ะก็คือ Ford Motor Company ประสบความสำเร็จในการผลิตรถยนต์แบบ mass production คือผลิตแบบจำนวนอุตสาหกรรมใหญ่ๆขึ้นมาได้ครั้งแรกพอมีรถแล้วก็มีถนนคนก็แบบโอ้ต้องออกมาทำอะไรขับรถเล่นคนก็เอนจอยกันมากเลยค่ะแล้วระหว่างทางในการขับรถเล่นซึ่งตอนนั้นมันเป็นเรื่องใหม่ของชาวอเมริกันนะคะเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้มันจะดีมากเลยนะถ้าขับรถไปแล้วมันมีของกินไปแล้วคิดดูนะท่ามกลางแดดเจิดจ้าในรัฐแคลิฟอร์เนียธุรกิจที่มันน่าจะเกิดขึ้นมามากที่สุดคือร้านอาหารแบบ dive in ร้านแบบ dive in มันเป็นอย่างนี้ค่ะคือคุณขับรถใช่ปะขับรถคุณก็จะขับรถเข้าไปในลานจอดรถใช่ปะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอคุณวนเข้าไปปุ๊บก็จะมีแบบสาวสวยแบบอเมริกันอะไรเงี้ยบางคนก็แบบใส่สเก็ตมาเลยแบบเคาะหน้าต่างเซ Hi รับอะไรดีคะอะไรเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้คุณก็สั่งออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วรอแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นอะไรเนี่ยจะได้เหมือนมีของกินในรถโอเครอแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะออเดอร์ก็คือจะมาส่งถึงมือเลยค่ะแล้วคุณก็สามารถที่จะขับรถออกไปแล้วก็กินไปได้เลยไม่ต้องลงจากรถด้วยซ้ำซึ่งบอกเลยว่าคนอเมริกันเนี่ยรักประสบการณ์นี้มากนะกรอบกรึบยี่ห้ออะไรเนี่ยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กคลิปนี้เราจะมีไก่กินตลอดทั้งคลิปนะถึงแม้ว่าเราจะเล่าเรื่องแมคโดนัลล์ก็ตามซึ่งลูกค้าชาวอเมริกันนะคะเขาก็ชอบประสบการณ์แบบร้านอาหารไดฟ์อินมากค่ะพี่น้องแมคโดนัลล์ก็ชอบเหมือนกันในประสบการณ์ร้านไดฟ์อินเนี่ยคือคุณมอริสกับคุณริชาร์ดเนี่ยนะคะแต่แบบชอบเฉยๆตอนแรกยังไม่ได้อะไรมากแล้วก็ไปทำธุรกิจที่พี่น้องแมคโดนัลล์ทำตอนแรกคือทำภาพยนตร์แล้วมันก็ไม่ได้เวิร์กเท่าไหร่จนกระทั่งทำไปแล้วก็ปี 1929อเมริกาเจอ The Great Depression ค่ะเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยไอ้ธุรกิจที่มันทำแล้วแย่อยู่แล้วเนี่ยนะแย่ไปมากกว่าเดิมอีกพี่น้อง2 คนก็เลยต้องหันหน้าเข้าหากันแล้วบอกว่าเราว่าแม่งต้องทำอะไรที่มันทำเงินจริงๆแล้วอะแล้ว2 พี่น้องก็เลยนึกถึงทำเลยดีวะร้าน Dive In ไหมกำลังฮิตต้องได้เงินแน่2 พี่น้องก็เลยมาเปิดร้านอาหาร Dive In กับเขาบ้างนะคะชื่อว่า McDonald's Barbecue แต่ขายฮอทดอกทำไป2 ปีคือไม่ได้ดังเปรี้ยงหรือว่าขายได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่าที่ได้แน่ๆคือได้ประสบการณ์ครับแล้วพอได้ประสบการณ์แล้วก็เลยบอกว่าโอ้ขยายดีกว่าตั้งใจจะขยายกิจการทีนี้ไปตั้งร้านใหม่ที่ San Bernardino ร้านเนี้ยมันใหญ่ขึ้นมากค่ะ
คือ dive in นะแล้วลานจอดของที่เนี่ยรับรถได้เป็น100 คันแล้วมีพนักงานเสิร์ฟสาวสวยแบบเป็น20 คนเปิดไปเปิดมากลายเป็นร้านที่แบบใหญ่ที่สุดปังที่สุดในเมืองเลยเรียกว่าปี1948นะคะพวกเขาเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยจ้าแต่มันติดตรงที่อะไรรู้ปะพอร้านมันใหญ่อะเรื่องมันเยอะร้านใหญ่ครัวใหญ่คนเยอะมากคนมากความแล้วสิ่งที่ใครทำร้านอาหารจะต้องเข้าใจเลยก็คือว่ายิ่งแบบพ่อครัวเก่งๆอะมันหายากยังไม่ยากเท่าทำยังไงให้พ่อครัวเก่งๆอยู่ด้วยตลอดไปโอ้โหเว้ยไก่ยังไม่ตายเอาใหม่พี่น้อง2 คนเลยหันหน้ามาคุยกันแล้วบอกทำไงดีวะเมนูมันเยอะจัดร้านใหญ่มากเลยคนก็เยอะบริหารลำบากเราตัดอะไรที่มันไม่จำเป็นออกดีไหมอันนี้ดีวิธีการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกของเขานะคะเขาเริ่มทำจากอย่างนี้ไปเอาบัญชีบริษัทมาแล้วกางเลยว่าสินค้าตัวไหนทำเงินได้มากที่สุดสินค้าตัวไหนทำเงินไม่ได้แล้วเขาก็พบว่ารายได้ 80% ของบริษัทเนี่ยมันมาจากการขายแฮมเบอร์เกอร์เขาก็เลยคิดว่าถ้างั้นไอ้ตัวที่มันขายไม่ค่อยดีเอาออกดีไหมดีเอาออกเลยทีนี้ร้านของ McDonald's เนี่ยนะคะก็เหลือแค่แฮมเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์มิลค์เชคเฟรนช์ฟรายแล้วก็โคคาโคล่าแค่นั้นพอได้เมนูออกมาปุ๊บสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือออกแบบวิธีการผลิตค่ะอันนี้อาจจะคิดไม่ถึงบางคนบอกว่าทำร้านอาหารก็ทำไปแต่2 พี่น้องแมคโดนัลด์เนี่ยเขาบอกว่าเราต้องออกแบบวิธีการผลิตซึ่งวิธีการออกแบบวิธีการผลิตของ2 พี่น้องคนนี้นะน่าสนใจเหมือนพี่น้องเล่นกันน่ะคือที่บ้านของ2 คนเนี้ยมันจะมีสนามเทนนิสใช่ป่ะอุปกรณ์ที่เขาใช้นะคะก็คือช็อกเอาไปเลยคนละอันคนละกล่องไปเลยก็ได้แล้วทีนี้ก็เขียนลงไปบนสนามเทนนิสเตาตรงนี้ที่ทอดตรงนี้ที่แพ็คตรงนี้งั้นงูนี้พอเขียนลากออกมาเป็นแผนผังเสร็จ2 คนก็แบบทำเหมือนเล่นกันก็คือทดลองการผลิตแล้วก็จับเวลาด้วยว่าทำอย่างนี้ตรงนี้ทอดตรงนี้ส่งตรงนี้แพ็คตรงนี้แล้วก็หากระบวนการแล้วก็ลบแล้วก็เขียนใหม่แล้วก็ลบแล้วก็เขียนใหม่หากระบวนการที่มันสามารถที่จะทำผลิตออกมาได้เร็วที่สุดคล่องตัวที่สุดผลที่ได้นะคะพี่น้องแมคโดนัลด์ทำสำเร็จคือเขาสามารถแก้เพนพอยต์ของความมากคนมากความออกไปได้เลยคือพอเขาออกแบบกระบวนการผลิตนี้ออกมานะไอกระบวนการนี้ก็จะออกแบบให้มันเป็นแบบสเตชันแต่ละสเตชันใช้คน1 คน1 คนทำงานแค่1 task เท่านั้นเช่นแบบคนทอดเฟรนช์ฟรายก็ทอดไปเลยจ้าคนย่างก็ย่างไปคนแพ็คก็ยืนแพ็คไปซึ่งวิธีเนี้ยมันทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องรับพนักงานที่เก่งมาทำแฮมเบอร์เกอร์อีกแล้วเพราะว่า1 คนทำแค่1 อย่างไงนอกจากนี้เนี่ยคือเขาตัดความวุ่นวายในครัวออกไปแล้วนะแล้วเขายังสร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาด้วยผลจากนวัตกรรมนี้ก็คือสามารถที่จะทำให้ลูกค้าสั่งแฮมเบอร์เกอร์ปุ๊บได้แฮมเบอร์เกอร์ปั๊บภายใน15 วินาทีซึ่งพวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่า Speed Service System ค่ะมันเป็นระบบการผลิตแฮมเบอร์เกอร์ที่เหมือนใช้สายพานผลิตในโรงงานเหมือนอย่างที่ Fordผลิตรถยนต์แบบนั้นเลยและนี่ก็คือต้นตำรับตำนานของคำว่า fast food นั่นเองเล่ามาถึงตรงนี้เติมไก่ว้ายหมุนก่อนหมุนกุ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกเล่ามาถึงตรงนี้เติมไก่ก่อนแล้วฉันจะเล่าได้มั้ยเนี่ยมันเต็มปากขนาดนี้ไม่ได้ ไม่แต่อร่อยจริงบอกเลยนะต่อให้เธออยากกินเธอก็หาสั่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านบอกว่าเธอต้องไปกินที่คอนเสิร์ตเท่านั้นแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาฝากฉันโฆษณาทำไมเพราะว่าฉันพยายามถามแล้วว่าถ้าแฟนคลับเราอยากกินต้องทำไงวะมันบอกว่าต้องไปคอนเสิร์ตจบนะเขียวไกลหมดละเล่ามาถึงตรงนี้จะบอกว่าไอพี่น้องแมคโดนัลด์อ่ะที่ปูมันถึงตอนเนี้ย2 คนเนี้ยไม่ใช่พระเอกของเรื่องเล่าไปเล่ามาเนี่ยเดี๋ยว2 คนนี้อาจจะเหมือนตัวร้ายหรือว่าเหมือนเหยื่ออาจจะดูน่าสงสารก็ได้เพราะพระเอกตัวจริงของเรื่องนี้ชื่อว่าเรย์คร็อกเนี่ยนะเป็นต้นตำรับของเด็กดื้อที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความขยันสูงมากเรย์เนี่ยออกจากโรงเรียนตั้งแต่อายุ15ซึ่งพ่อแม่ไม่ได้อยากให้ออกแต่แบบดื้อจัดอะพ่อแม่ก็ห้ามไม่ได้แล้วที่เลอยากไปทำคืออะไรเล่นเปียโนไงอยากเป็นนักเปียโนเลี้ยงตัวเองก็เลยแบบลาออกจากโรงเรียนเลยลาออกจากโรงเรียนตอนอายุ15ผ่านไป5 ปี
ดื้อกว่าเดิมอีกคือตอนอายุ20เลบอกว่าจะแต่งงานพ่อแม่แบบช็อกแบบเฮ้ยเดี๋ยวมีตังค์แล้วเหรอเลก็แบบไม่รู้แหละแต่จะแต่งงานก็เลก็เลยแต่งงานเลยกับอีเซลค่ะเป็นแฟนสาวตอนนั้นแล้วพอแต่งงานปุ๊บอีเซลท้องปั๊บไอความฝันที่บอกว่าจะไปเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยมันได้ตังค์ไม่พอไงเรก็เลยต้องโอเคดับความฝันตัวเองในการที่จะเป็นนักเปียโนออกไปก่อนแล้วก็ไปหางานประจำทำซึ่งโชคดีว่าเลก็คือเป็นคนที่มีเสน่ห์ประมาณหนึ่งก็เลยสามารถที่จะทำงานเซลแมนได้ก็ไปสมัครบริษัทชื่อว่า Lily Cup เป็นบริษัทขายถ้วยกระดาษซึ่งจังหวะนั้นเป็นจังหวะดีเพราะว่าอเมริกาเพิ่งออกกฎหมายในการแบบห้ามขายสุราในสถานที่สาธารณะมันก็เลยทำให้แบบห้างสรรพสินค้าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยที่ปกติเคยขายสุราเนาะเขาก็ขายเหล้าไม่ได้ก็เลยต้องมาขายไอติมแทนขายอาหารแทนทุกคนก็เลยหันมาที่อุตสาหกรรมอาหารนะคะก็ต้องมาซื้อถ้วยกระดาษกันแบบเยอะขึ้นเยอะมากๆแล้วตอนนั้นเนี่ยบอกก่อนว่าไทม์ไลน์ของเรย์กับไทม์ไลน์ของพี่น้องแมคโดนัลด์เนี่ยมันคือทับซ้อนกันนะอันนี้เป็นเล่าเรื่องย้อนอดีตนิดนึงเพราะว่าตอนที่เรย์ไปสมัครเข้า Lily Cup ทำงานไปได้แป๊บหนึ่งรุ่งเรืองอยู่ได้ไม่นานปีเดียวกันกับที่พี่น้องแมคโดนัลด์เนี่ยเขาทำธุรกิจภาพยนตร์เราเจ๋งปีนี้ปี1929เรย์ก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจเหมือนกันอันเดียวกัน The Great Depression ค่ะก็เลยทำให้บริษัท Lily Cup ที่เรย์กำลังทำงานอยู่ด้วยเนี่ยสะดุดเนาะเจ้าของบริษัทเขาก็เลยมาบอกเรย์บอกว่าเฮ้ยมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเราแบบขอลดค่าจ้างก่อนนะเลวัยหนุ่มเนาะเลือดร้อนได้ยินดังนั้นแล้วก็แบบได้เหรอวะอยู่ๆมาขอลดค่าจ้างไม่ได้เลโกรธมากและสิ่งที่เลพูดก็คือลดค่าจ้างใช่ไหมได้เลลาออกเลยเสร็จจากนั้นเย็นวันนั้นเลกลับบ้านเจอเมียเล่าให้เมียฟังเลยโอ้ยเจ้านายแบบลดเงินเดือนฉันลาออกเลยทายซิว่าสิ่งที่เรเจอคืออะไรมันมีคนไทยถูกแน่นอนเลโดนเมียด่าสิจ๊ะด่ายับเลยเฮ้ยเธอลาออกมาแล้วฉันกับลูกจะเอาอะไรกินเธอกลับไปขอเจ้านายเลยนะกลับไปขอโทษเจ้านายแล้วกลับไปขอทำงานเลยนะเลน่าเจือนเลยจ้าวันรุ่งขึ้นกลับไปเจ้านายครับขอโทษนะครับผมขอกลับเข้าทำงานได้ไหมครับซึ่งเจ้านายของเลก็แบบยังใจดียังรับเรกลับเข้ามาทำงานแต่คือบอกเลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรกับเจ้านายมันไม่ดีแล้วแหละแต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกเพราะว่าการที่เรกลับมาทำงานใน Lily Cup รอบนี้เนี่ยมันเหมือนกับโชคชะตาทำให้เรได้มาเจอกับจุดเปลี่ยนในชีวิตเรได้มาเจอกับลูกค้าคนหนึ่งค่ะเป็นคนประดิษฐ์เครื่องทำมิลค์เชคเรียกว่า Multi Mixer ก็คือสามารถทำมิลค์เชคได้ทีเดียวพร้อมกัน5 ถ้วยเลยเลแบบทำได้ไงอะและเลก็เลยบอกว่าขอชิมหน่อยได้ไหมไอ้มิลค์เชคที่ทำจากเครื่องนี้ลูกค้าก็ให้เลลองชิมดูแล้วปรากฏเลแบบเฮ้ยอร่อยพอชิมเข้าไปแล้วมันอร่อยขนาดนั้นด้วยแบบตื่นเต้นด้วยแบบหุ้ยเครื่องประดิษฐ์อะไรวะมันทำมิลค์เชคได้มาขนาดนี้เลได้ไอเดียอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นแต่ที่แน่ๆเนี่ยเลกลับไปหาเจ้านายแล้วบอกว่าผมขอลาออกอีกรอบครับรอบนี้ออกจริงเจ้านายอนุมัติไวฉับเลยจ้าหลังจากนั้นเลก็เลยไปเปิดบริษัทนะคะขายเครื่องมัลติมิกเซอร์เนี่ยแหละแล้วก็ตะเวนขับรถไปทั่วประเทศเลยเอาจริงๆก็ขายได้ประมาณนึงอยู่เหมือนกันเรียกว่าเลทำเงินได้แหละแต่โชคไม่ดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆนะวันที่1 กันยายนปี1939ประเทศสหรัฐอเมริกาประกาศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2อย่างเป็นทางการประเทศอยู่ในภาวะสงครามใครจะไปมีอารมณ์กินมิลค์เชคไม่มีใครซื้อละจ้าอีเครื่องมัลติมิกเซอร์ทำมิลค์เชคอะเรียกว่าเรก็ขายอีเครื่องเนี้ยไม่ได้ไปยาวๆเลยจนถึงกระทั่งปี1945เนี่ยนะคะถึงจะได้จบสงครามแล้วก็สามารถกลับมาขายได้อีกครั้งอย่างที่บอกแหละใครทำธุรกิจนะเงินทุนสำรองฉุกเฉินประมาณ12 เดือนเก็บไว้จนกระทั่งหลังสงครามตอนนั้นเข้าสู่ยุคเบบี้บูมเมอร์เลกลับมาขายดีอีกครั้งค่ะแต่ละร้านเนี่ยก็แบบที่เลไปขายส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งซื้อก็คือซื้อร้านละเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันดีคืนดีมันมีลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งเว้ยบอกเลยว่าสั่งเครื่องมัลติมิกเซอร์8 เครื่องครับเลยแบบหูใครวะสั่งตั้ง8 เครื่องเอาไปทำอะไรซึ่งไอ้ร้านนั้นเนี่ยมันก็คือร้าน McDonald's ค่ะเรก็เลยขับไปลองใช้บริการเลยนะคะก็ปรากฏว่าพอสั่งแฮมเบอร์เกอร์ปุ๊บใช้เวลา15 นาทีแฮมเบอร์เกอร์มาปั๊บเลงงมากทำได้ไง
เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันดูแบบได้มาตรฐานหมดเลยสะอาดแฮมเบอร์เกอร์อร่อยทุกอย่างดูเป็นบรรยากาศครอบครัวเลก็เลยได้โอกาสค่ะเข้าไปแนะนำตัวกับพี่น้องแมคโดนัลล์นะคะซึ่งพี่น้องแมคโดนัลล์เขาก็แบบยินดีต้อนรับเลในวันนั้นมากๆค่ะแล้วก็เล่าเรื่อง Speed Service System ให้กับเรฟังนะคะว่าร้านเราทำได้อย่างนี้เพราะว่าเราออกแบบวิธีการผลิตแบบนี้แล้วพี่น้องแมคโดนัลล์ก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังอยากจะขยายสาขาอยู่เลยว่าจะขายแฟรนไชส์นะแต่ก็ยังหาใครสักคนที่จะมาเป็นตัวแทนขยายสาขาของ McDonald's ไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งพี่น้อง McDonald's เขาบอกว่าเรารู้ว่าเรามีศักยภาพแต่ว่าเราไม่อยากทำเองอะเรารักสงบและอยากจะอยู่เฉยๆแล้วก็แบ่งรายได้ให้คนอื่นแบบไปทำแล้วในหัวเรตอนนั้นนะคือคิดเลยว่าหู McDonald's ทั่วประเทศเหรอมันต้องใช้เครื่องมัลติมิกเซอร์กี่เครื่องวะต่อสาขามันจะต้องเป็นกำไรเยอะมากๆแล้ว1 สัปดาห์ผ่านไปคือเรแบบนอนไม่หลับในหัวคิดแต่แบบมันจะต้องเป็นเงินอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นแน่ๆเลยจนกระทั่งแบบทนไม่ไหว1 สัปดาห์ผ่านไปโทรไปหาพี่น้องแมคโดนัลล์นะแล้วบอกว่าคุณหาคนทำแฟรนไชส์ได้ยังแต่พี่น้องแมคโดนัลล์บอกก็ยังนะเรถามว่าแล้วถ้าเป็นผมอะโอเคป่ะและแล้วในปี 1955 เรย์คร็อกก็ได้เข้ามาเป็นผู้สร้างอาณาจักรแมคโดนัลล์อย่างเต็มตัวคือเป็นคนขยายนั่นแหละด้วยเป้าหมายที่จะสร้างแมคโดนัลล์นะแบบสาขาเยอะๆเอาให้ทั่วอเมริกาเลยเขาก็เลยตั้ง McDonald's System Incorporated ขึ้นมาเป็นนิติบุคคลคือแยกจากร้านอาหารเดิมที่พี่น้องแมคโดนัลล์เป็นคนบริหารซึ่ง McDonald's System Incorporated เนี่ยมีการเซ็นสัญญากับพี่น้อง McDonald's เอาไว้นะคะว่าหน้าที่ของเลคือ 1. หาทำเลเพื่อที่จะเปิดร้านใหม่ 2. คือหาผู้ประกอบการมาบริหารแล้วก็ 3. คือการสอน Speedy Service System ให้กับคนที่มาบริหารร้านเนี่ยเข้าใจแล้วก็ทำได้ในสัญญายังมีระบุด้วยว่าถ้าเกิดว่าเรต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆก็ตามโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ Speedy Service System นะจะต้องได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรและลงนามจาก2พี่น้อง McDonald's ก่อนส่วนเรื่องผลประโยชน์เนี่ยเลจะได้ผลประโยชน์แบบนี้คือทุกครั้งที่ไปเปิดสาขาจะได้ค่าเปิดสาขา$950ต่อสาขาแล้วก็จะได้ส่วนแบ่งจากรายได้ของร้านสาขานั้นๆนะ 1.9% แต่ไม่เต็ม 1.9% เพราะว่ายังมีค่า royalty fee อีกนิดหน่อยก็เลยจะทำให้เร่จะได้แบบท้วนๆคือ 1.4% จากรายได้ที่ร้านทำได้ซึ่งเลตอนแรกเนี่ยที่เซ็นสัญญาเขาตื่นเต้นมากกับสัญญานี้แบบผลตอบแทนนี้เขาโอเคแต่พอตอนลงมือทำจริงๆเปิดร้านมันไม่ง่ายมันเป็นงานหนักมากๆแล้วเรเนี่ยคือเขาเป็นคนทุ่มเทเพราะฉะนั้นเขาทำงานหามรุ่มหามค่ำมากแบบเขาต้องดูแลคุณภาพอะไรใช่ไหมพอปิดร้านปุ๊บกลางคืนดึกดื่นๆนะเขาเสร็จจากงานส่วนตัวของเขาเนี่ยเขาก็มาที่ร้านแมคโดนัลล์นะที่เป็นสาขาแล้วเขาก็จะมาคอยดูแลคุณภาพแบบความสะอาดอะไรอย่างนี้โอเคหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ยิ่งนานวันสาขาที่เรไปเปิดแมคโดนัลล์ขึ้นมาเนี่ยมันรุ่งเรืองมากกว่าสาขาต้นตำรับที่พี่น้องแมคโดนัลล์เป็นคนเปิดซะอีกแต่ไม่ว่าเรจะทำให้แมคโดนัลล์เนี่ยมันรุ่งเรืองได้มากขนาดไหนสิ่งที่เขาได้มันก็ยังมีแค่$950สำหรับการเปิดสาขาและรายได้ส่วนแบ่งแค่ 1.4% มันไม่รวยค่ะคนที่รวยนู่นพี่น้องแมคโดนัลล์นู่นแต่แล้วนะคะก็เหมือนฟ้าประทานค่ะอยู่ๆฟ้าก็ประทานผู้ช่วยด้านการเงินมาให้กับเรนะคะก็คือแฮร์รี่ซอนเนโบนค่ะเขาเป็นรองประธานเครือร้านไอศกรีมที่ชื่อว่า Tasty Freeze ซึ่งตอนนั้นเป็นร้านไอศกรีมที่ดังมากอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งแฮร์รี่เนี่ยเขาชื่นชอบการทำงานของเรย์ก็เลยลาออกจาก Tasty Freeze แล้วก็มาทำงานให้กับเรย์ค่ะแฮร์รี่ก็จะมีหน้าที่ดูแลเรื่องการเงินให้กับเรย์เลยทำให้เรย์ไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วแบบการเงินจะเป็นยังไงมายังไงทุ่มเทในการทำหน้าที่ของตัวเองได้มากขึ้นกว่าเดิมและในระหว่างที่เรย์ทำงานเนี่ยเขาก็แบบก็ได้เจออะไรหลายๆอย่างนะคะที่เป็นประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเขาพบว่าเวลาที่เปิดสาขานะแฟรนไชส์ยิ่งเปิดไกลยิ่งดูแลยากเพราะว่าพอเปิดไกลเราแบบเดินทางไปไม่ถึงใช่ป่ะทุกสาขามันจะมีความอยากแตกแถวอยากทำนู่นอยากทำนี่ไม่อยากทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเลก็เลยแก้ปัญหาอันนี้นะคะด้วยการที่แบบว่าตั้งมาตรฐานขั้นต่ำแล้วกันเอางี้มีมาตรฐานขั้นต่ำให้อย่าหลุดแต่ที่เหลืออยากทำอะไรทำซึ่งมาตรฐานของเรที่ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยมีแค่3อย่างคือ1คุณภาพ2บริการ3ความสะอาด
แค่นี้เลยแล้วเลก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าผู้ประกอบการที่เรควรจะเลือกให้มาแบบทำแมคโดนัลด์เนี่ยควรจะเป็นประมาณไหนหน้าตาประมาณไหนอะไรอย่างงี้ใช่ปะเขาพบว่าควรจะเป็นคนหนุ่มสาวที่มีความกระหายอยากจะสำเร็จมากๆค่ะอันนั้นก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าซึ่งใน1ปีเรเปิดได้ทั้งหมด18สาขาทำให้เยอะไหมก็เยอะแต่น้อยไหมก็น้อยนะเพราะว่าตอนนั้นคู่แข่งมาเยอะแล้วไงไม่ว่าจะเป็น In and Out Burger Burger Chef Burger King Kentucky Fried Chicken อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ใหญ่กันหมดเลก็เริ่มคิดแล้วว่าเราจะต้องหาร้านหิวอะอยากกินอีกเลก็เริ่มคิดแล้วว่าถ้าเราจะขยายขนาดนี้เนี่ยนะต้องหาเงินให้เยอะขึ้นซึ่งเรก็โชคดีอีกได้ไปเจอกับเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเฟร็ดเทิร์นนะคะวัย23ปีตอนแรกคือเฟร็ดเนี่ยมาเพื่อที่จะมาเป็นคนทอดแฮมเบอร์เกอร์เฉยๆแต่เรเนี่ยเขาไปเห็นว่าโอ๊ยเฟร็ดแบบกระตือรือร้นมากเลยเอามาช่วยงานดีกว่าจนกระทั่งตอนหลังนะเรเนี่ยเอาเฟร็ดมาช่วยงานบริหารเลยคือมาเป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการค่ะซึ่งเฟร็ดทำได้ดีจริงๆเรียกว่าน้องเฟร็ดนะจะได้จำได้น้องเฟร็ดเนี่ยนะคะเขาเปลี่ยนร้านแมคโดนัลด์เนี่ยให้กลายเป็นโรงงานย่อมๆเลยก็คือเอา Speedy Service System ที่มันประสบความสำเร็จดีอยู่แล้วที่พี่น้องแมคโดนัลด์เขาคิดขึ้นมาเอามาพัฒนาให้มันแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกซึ่งสิ่งที่เฟร็ดทำเนี่ยนะคะมันดีมากๆตรงที่แบบบริการอะไรมันดีขึ้นมันเร็วขึ้นคุณภาพดีขึ้นแต่ข้อเสียก็คือใช้เงินเยอะขึ้นด้วยและที่สำคัญเลยนะไอการพัฒนาระบบ Speedy Service System เนี่ยจำได้ปะมันต้องได้รับการอนุญาตและลงเป็นลายลักษณ์อักษรจากพี่น้องแมคโดนัลด์แต่นี่ไม่ได้ขออนุญาตเพราะฉะนั้นนี่ผิดสัญญานะตามเทคนิคแล้วเนี่ยพี่น้องแมคโดนัลด์สามารถจะฟ้องร้องกลับเมื่อไหร่ก็ได้เลยแล้วพี่น้องแมคโดนัลด์ก็ดูจะไม่ค่อยชอบด้วยที่แบบเลมาเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะๆเร็วๆแบบนี้โดยที่ไม่ปรึกษาแล้วก่อนที่เรื่องราวมันจะแบบมันหยดติ่งไปมากกว่านี้เก็บไก่แฮร์รี่กับเรย์เนี่ยนะเขาก็ไปพลิกสมุดบัญชีดูแล้วคิดว่าค่าตอบแทนที่พวกเรากำลังได้อยู่ตอนเนี้ยโคตรไม่แฟร์$950ต่อสาขาส่วนแบ่งแค่ 1.4% ของรายได้สิ่งนี้เนี่ยนะเขาก็ไปดูเลยว่าแมคโดนัลด์แต่ละสาขาเนี่ยทำเงินได้เท่าไหร่เขาก็พบว่าแมคโดนัลด์แต่ละสาขาที่พวกเขาเป็นคนมาเปิดเนี่ยมันทำรายได้อยู่เฉลี่ยปีละ$250,000 สหรัฐต่อสาขานั่นหมายความว่า McDonald's System Incorporate ของเรย์เนี่ยที่ได้รายได้ส่วนแบ่งแค่ 1.4%จะทำเงินได้แค่ปีละ$3,500 สหรัฐต่อปีซึ่งนั่นไม่รวยไม่ใกล้เคียงคำว่ารวยและไม่พอกับการที่จะขยายอาณาจักรอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยเขาจะต้องหาวิธีทำเงินให้ได้มากกว่านี้และจะต้องไม่ผิดสัญญาและจะต้องไม่เชิงเรียกว่าหักหลังแต่จะต้องทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการแฟรนไชส์หรือว่าผู้ก่อตั้งแมคโดนัลด์เนี่ยต้องมาพึ่งพาเขาให้ได้และเชื่อป่ะว่าไอ้วิธีนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้แมคโดนัลด์เนี่ยนะร่ำรวยกลายเป็นเชนร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมาได้แบบ 40,000 สาขาอย่างที่บอกไปอ่ะกด Subscribe ไว้สิกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้นะแล้วเจอกันตอนหน้าแมคโดนัลด์ภาค 2ค่ะ